ค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามาทำบัคใหญ่แบบเบลอทุ่มเลยอะสิ่งที่ต้องมีคือกอลลี่อันนี้นะธรรมดาแล้วก็มีแบบสีอะไรนะสีเหลืองแล้วก็สีเขียวแบบไม่ใช่มีสีอะเดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคนเดี๋ยวขอไปซื้อของก่อนนะนี่ของต่างๆเลยค่ะทุกคนยังมีดีถ้าไม่มีสีสปริงเกอร์ถ้าไม่มาขายเลยนานๆทีนะคะครั้งหนึ่งพวกอะไรพริกอะพริกที่แบบมาขายแทบทุกครั้งอะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูนะสิ่งที่ต้องมีก็คืออันนี้เลยอันนี้นะเรามีอยู่13 อันลงไปประมาณ3 หรือ 2 อันนะแล้วก็อันนี้อีก2 อันอันสุดท้ายเดี๋ยวให้นะเดี๋ยวให้ดูอันนี้นะคะนี่ไปเริ่มทำกันเลยแล้วขอเปลี่ยนจากไม้ไผ่เป็นอะไรนะเอาสักอย่างนี่แหละอ่ะเดี๋ยวให้ดูอะไรนะต้นเล็บปลิลลี่นะคะเราก็จะเป็นต้นเล็บปลิลลี่นะเดี๋ยวเราหาก่อนเล็บปลิลลี่ที่ไหนอ่ะเจอละนี่นะคะเล็บปลิลลี่ไปปลูกกันเลยโอเคก่อนแล้วก็ปลูกเลยนะต่อไปอันต่อไปทำไมปลูกไม่ได้เนี่ยชิบหายเลยตรงนี้นะไปต่อไปกันนะนี่ครับเราก็ต้องวางแถวๆนี้เลยแล้วก็วางเลยนะอันนี้2 อัน1แล้วก็2เดี๋ยวเขาจะเพิ่มเป็น3ก็ได้นะโอเคค่ะแล้วก็วางไปเลยใครมีเยอะก็วางง่ายนะคะโอเคเราวางประมาณ5 ชิ้นก็พอก็รอนะคะเวลารอเราก็จะถือของมาดูอันนี้โอเคทุกคนอาจจะกระตุกนิดนึงนะมาดูกันค่า2 อันนี้จะราคาสักกี่บาทแล้วก็จะขายเลยค่ะยอดทุกคนกระจอกมากเราจะมาเหมาไข่กันนะไข่ได้ตัวนั้นตัวนี้นะคะทุกคนหมาดำขายได้นะไม่ใช่หมาดำสิหมาแต่ทำไม่ได้ขอกราบพระคุณแม่บอกกันเลยราคานี่มันกระจอกมากเลยนะเดี๋ยวว่าจะเก็บก่อนดูนะคะเก็บเรื่อยๆเลยได้ประมาณ1,100นะเดี๋ยวดูให้นะได้ประมาณกี่ดอลลาร์แต่ความจริงดิเป็นงาน154นะคะที่เห็นเมื่อกี้โอเคต้องขายทำทุนน่ะแล้วคอยดูนะถ้าวันนี้ได้เป็นล้าน
คืออึ้งเลยนะอัปสบูอิสราอิสดาบูกาอิสราบูเวทวัตถุตรงนู้นน่ะเราไปขโมยมันได้ไหมฝั่งมันน่ะสวยแต่ฝั่งกูนี่แสนไม่สวยดูสิแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยดูดิฉันอยากทำอย่างนี้แต่ว่ามันคับเกินต้านแล้วดูนี่ดิตักมาด้วยที่อยากดูแบบเน็ตว่ามีอะไรมาขายแต่อันนี้มีเกลียดอ่ะเราจะเอาอันนี้นะคะสวยจังอันนี้นะตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวส่งให้นะคะเราบักเรามีเหลือเฟือนะคะฮะกดเข้าปิดภาพได้ไงอ่ะมันฉันก็อยู่แถมรางวัลฉันมี1 ล้านนี่ทำไมไม่รู้ดูค่ะนี่แล้วก็ย้ายอันนี้ออกไปก่อนฮะก็แหละโอ้ยฉันขอพาสปอร์ตอยู่กับเธอตลอดไปความจริงที่ไม่มีรักความเห็นความรักอันแสนอบอุ่นเชื่อฟังมันมาให้ดูกับความจริงที่ไม่มีผลรับกับความจริงที่ไม่ได้เพื่อความสุขที่งดงามกับความจริงที่ยังไม่ได้แต่จะมาทำละครสั้นนะเดี๋ยวถ้าคนดูมากดไลค์กดติดตามเดี๋ยวเราจะทำโอเควะกดจัดนะพี่จักรปูอ้าวที่หมูชมได้กดพีช